สวัสดีค่ะดิฉันเหมือนใจอภิรักษ์ ขิจบุญญา Key Account Manager ที่ดูแลผู้ขายอะไหล่ยนต์และส่วนประกอบของยานยนต์นะคะวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับหัวข้อในเรื่องของหัวใจสำคัญสำหรับการขายสินค้าประเภทอะไหล่ยนต์ผู้ขายทุกท่านก็ทราบดีว่าสิ่งสำคัญสำหรับการขายบน eBay นั้นคือการเตรียมเรื่องข้อมูลนะคะสำหรับผู้ขายที่ขายสินค้าประเภทอะไหล่ยนต์ข้อมูลที่สำคัญคืออะไรบ้างเรามาทำความรู้จักกันในวันนี้นะคะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทุกท่านทราบหรือไม่ว่าวิธีการเสิร์ชหาสินค้าบน eBay อะค่ะได้มีการเปลี่ยนไปเมื่อก่อนหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกับการที่เราใส่คีย์เวิร์ดลงในช่องของsearch bar ด้านบนนะคะหรือถ้าขยันหน่อยผู้ซื้อก็อาจจะเลือกช่องทางด้านซ้ายมือหรือที่เราเรียกว่า attribute นะคะแล้วก็กด search สินค้าก็จะขึ้นมาหลากหลายรายการมากซึ่งจะตรงกับสิ่งที่ผู้ซื้อต้องการหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะทีนี้เนี่ย eBay ได้มีการปรับในเรื่องของวิธีการ search ใหม่เพื่อให้เกิดประสบการณ์การซื้อสินค้าที่ดีขึ้นโดยลูกค้าเนี่ยสามารถหาซื้อสินค้าที่ถูกต้องตามความต้องการแล้วก็ใช้เวลาหาได้ไม่นานนะคะจากตัวอย่างที่ยกมาในกรอบสีเขียวจะเห็นได้ว่าตอนนี้ค่ะผู้ซื้อสินค้าประเภทอะไหล่ยนต์เนี่ยจำเป็นจะต้องระบุ vehicle หรือรุ่นรถที่ตัวเองต้องการหาเพื่อให้ได้สินค้าที่ต้องการมากขึ้นนะคะจากตัวอย่างนะคะพอลูกค้ากด vehicle ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าจำเป็นจะต้องเสิร์ชในเรื่องของปีรุ่นรถของลูกค้าต้องการไม่ใช่ปีที่ซื้อนะคะเป็นปีที่ผลิตนะคะหลังจากที่เราเลือกปีแล้วก็จะมาในเรื่องของยี่ห้อรถที่เราเรียกว่า make นะคะ Toyota Honda หรือ Nissan หรือยี่ห้อต่างๆที่ลูกค้าต้องการนะคะจากยี่ห้อรถเสร็จเราไปเลือกรุ่นรถนะคะที่ลูกค้าต้องการนะคะจากรุ่นรถก็ลงมาเป็นที่ในเรื่องของทริมอย่างตัวอย่างเช่นลูกค้าหา Ford Ranger ทีนี้ในเรื่องของ Ford Ranger เนี่ยก็จะมีบอกแล้วว่ากระบะของเราเนี่ย2ประตู4ประตูเป็นแคปหรือเปล่านะคะลูกค้าก็จะต้องใส่รายละเอียดเพิ่มขึ้นแล้วหลังจากนั้นสิ่งที่ระบุอันสุดท้ายคือในเรื่องของ Engine คือเครื่องยนต์สำหรับรถที่ลูกค้าต้องการแล้วก็กด Go ด้านล่างนะคะสิ่งที่จะแสดงขึ้นมาทีนี้ค่ะสินค้าจะค่อนข้างเฉพาะเจาะจงแล้วว่าลูกค้าหาสินค้าประเภทไฟหน้าสำหรับFord Ranger ปี 2012 นะคะเครื่องยนต์ 2003 ทีนี้เราเองในฐานะผู้ขายอะค่ะเราจะทำยังไงเพื่อที่จะนำเสนอสินค้าที่เรามีเนี่ยให้ปรากฏอยู่บนหน้าของ eBay ได้นะคะสิ่งสำคัญก็คือเราจำเป็นต้องใส่รายละเอียดทั้งหมดทั้งในส่วนของ item specific compatibility และ title ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยทั้ง3เรื่องนี้กันนะคะเริ่มแรกขออนุญาตเริ่มที่ในส่วนของ title ก่อนนะคะจริงๆผู้ขายของ eBay ก็จะทราบกันอยู่แล้วว่าจำนวนคาแรคเตอร์ที่ให้ใส่ใน title เนี่ยมีอยู่80ตัวอักษรนะคะและสิ่งที่แนะนำอยู่ตลอดเวลาก็คือการใช้อย่างน้อย65ตัวอักษรทีนี้ด้วยความที่พื้นที่มีจำกัดแค่65ตัวอักษรเนี่ยเราควรจะใส่อะไรบ้างนะคะสำหรับสินค้าประเภทออโต้พาร์ทสิ่งที่แนะนำคืออย่างแรกคือเราต้องบอกก่อนว่า Product ของเราคืออะไรเช่นคุณจะขายไฟหน้าไฟท้ายลูกหมากหรือว่าปีกนกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่คีย์เวิร์ดสำคัญตรงนี้ลงไปก่อนนะคะอันที่2ที่สำคัญก็คือ fitment ในที่นี้คือต้องเป็นการระบุว่าสินค้าของเราเนี่ยใช้กับรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรโมเดลไหนปีไหนนะคะและสิ่งที่จะเป็นทริคแนะนำเพิ่มอีกนิดนึงคืออยากให้ใส่คำว่า fit หรือ for หรือ compatible with นำหน้าคีย์เวิร์ดที่เป็นยี่ห้อรถทุกครั้งนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการผิดในเรื่องของ policy ที่เราเรียกว่า Vero นะคะข้อต่อไปแนะนำให้ใส่ค่ะเช่นสินค้าตัวนี้ใส่ได้สำหรับข้างหน้าข้างหลังหรือข้างซ้ายข้างขวาหรือถ้าเป็นศัพท์ eBay เราเรียกว่า placement on vehicle นะคะและถ้าผู้ขายทราบว่าสินค้าตัวนี้ใช้กับรถที่ขับพวงมาลัยซ้ายหรือพวงมาลัยขวาอันนี้ดิฉันแนะนำให้ใส่เพิ่มนะคะเพราะว่าสินค้าบางตัวไม่ได้สามารถใช้กันได้ทั้งรถที่ขับทั้งพวงมาลัยซ้ายแล้วก็พวงมาลัยขวานะคะและอันสุดท้ายถ้ามีพื้นที่เหลือสามารถใส่ได้ว่าสินค้าของเราทำจากวัสดุอะไรแล้วก็สีอะไรจากตัวอย่างที่ยกมาให้ดูค่ะเซลเลอร์ท่านนี้จะค่อนข้างใส่ส่วนของ Title ค่อนข้างครบตามที่แนะนำนะคะสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้ขายได้ค่ะ
ในส่วนต่อไปคือในเรื่องของ Item Specific Item Specific ก็จะมีความสำคัญอยู่เนื่องจากเป็นข้อมูลจำเพาะสำหรับสินค้านะคะเพื่อให้ผู้ซื้อเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้าได้ถูกต้องสำหรับสินค้าประเภทอะไหล่ยนต์จริงๆแล้วเรามี2แบบด้วยกันนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือสินค้าที่เราเรียกว่าอะไหล่แท้หรือว่าเป็น OEM part หรือว่าเป็น Genuine part กับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นสินค้าเทียบนะคะหรือสินค้าทดแทนหรือศัพท์เฉพาะเราเรียกว่า after market part ทีนี้ข้อมูลที่จำเป็นจะต้องใส่สำหรับสินค้าของ OEM แล้วก็ after market เนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะในที่นี้จะนำเสนอ item specific ที่สำคัญสำหรับกลุ่มสินค้าออโต้พาร์ทและจำเป็นมากนะคะโดยจะขอเริ่มที่ทางฝั่งของOEM part ก่อนนะคะตัวแรกคือแบรนด์ยี่ห้อรถนะคะถ้ากรณีสินค้าเป็น OEM หรือเป็นสินค้าแท้เนี่ยเราสามารถใส่ยี่ห้อของรถลงไปได้เลยเช่นToyota Honda หรือ Nissan นะคะแต่กรณีเดียวกันถ้าเป็นสินค้าประเภททดแทนเราแนะนำให้ใส่ชื่อโรงงานลงไปในแบรนด์ว่าสินค้าตัวนี้เป็นแบรนด์ของโรงงานอะไรเช่นโรงงาน ABC โรงงาน XXX อะไรก็ว่าไปนะคะเทคนิคของผู้ขายบางคนที่เป็นเทรดเดอร์ผู้ขายจะใช้เป็นชื่อร้านของตัวเองในการลงแบรนด์นะคะไม่ได้ติดขัดอะไรหัวข้อต่อมาที่แนะนำก็คือ MPN หรือ Manufacturer Part Number นะคะในส่วนนี้ถ้าเป็นสินค้าแท้เราสามารถใช้เลข OEM ที่ได้มาจากโรงงานผลิตใส่ได้เลยนะคะเลขตัวนี้สามารถหาได้จากข้างกล่องที่ระบุไว้ของสินค้าแต่ละชิ้นนะคะสามารถเอามาใส่ได้เลยแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นสินค้า after market หรือสินค้าทดแทนในหัวข้อ MPN เนี่ยค่ะเราแนะนำให้ใส่เป็นเลขreference number ของโรงงานที่ท่านซื้อของมาเป็น custom label หรือเป็น SKU number ก็ได้เพื่อเป็นเลขอ้างอิงนะคะหัวข้อต่อมาก็คือเรื่องของ IPN หรือ International Part Number นะคะถ้าเป็นสินค้า Original นะคะเราให้ใส่เป็น Custom Label ของร้านของเราได้นะคะแต่กลับกันถ้าสินค้าตัวนั้นเป็น After Market หัวข้อตรงนี้เราต้องนำ OE หรือ OEM Number ของโรงงานมาใส่เพื่อเป็น Reference นะคะกรณีที่สินค้ามี OE หลายเบอร์ก็ต้องใส่ OE ให้ครบทุกnumber นะคะจะได้ง่ายต่อการ search หัวข้อแบรนด์ MPN แล้วก็ IPN เนี่ยค่ะเป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้ขายจำเป็นจะต้องใส่ใน item specific นะคะตัวต่อมาที่จะแนะนำก็คือ other part number จริงๆตัวนี้เนี่ยเป็นแค่ reference ที่เราจะระบุไว้จริงๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ในกรณีถ้ามีเลข reference number อื่นๆที่คิดว่าจะสามารถใช้อ้างอิงและเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อได้ก็สามารถใส่ในช่องนี้ได้นะคะ Item Specific Field ต่อไปก็คือในเรื่องของ Placement on Vehicle ตัวนี้ก็คืออย่างที่คล้ายๆกับที่เราใส่ใน Title นะคะจะมีว่าสินค้าตัวนี้เหมาะสำหรับใส่ข้างซ้ายข้างขวาหรือว่าใช้กับส่วนด้านหน้ารถหรือหลังรถเป็นต้นนะคะหัวข้อต่อมาคือในเรื่องของ Surface Finishก็คือเป็นวัสดุที่สินค้าตัวนี้ทำนะคะอย่างเช่นทำมาจากไฟเบอร์ทำมาจากโครมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะหัวข้อต่อมาคือในเรื่องของ warranty หรือการรับประกันสินค้าอันนี้แนะนำให้ใส่ no นะคะส่วนอันสุดท้ายที่จำเป็นก็คือเรื่องของ country แล้วก็ region of manufacturer อันนี้ก็ใส่ประเทศไทยนะคะจริงๆหัวข้อ Item Specific เนี่ยค่ะผู้ขายสามารถใส่รายละเอียดอื่นๆที่คิดว่าสำคัญเพิ่มเติมได้ยิ่งใส่เยอะก็จะยิ่งมีประโยชน์สำหรับผู้ซื้อในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้านะคะหัวข้อสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ทางทีมงานอยากจะเน้นย้ำกับผู้ขายทุกท่านก็คือในเรื่องของ compatibility นะคะหรือจริงๆแล้วเราเรียกเต็มๆว่า Part Compatibility List หรือ PCL นะคะจริงๆแล้ว PCL เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของการขายสินค้าออโต้พาร์ทเลยทีเดียวเพราะว่า PCL เนี่ยมันคือฐานข้อมูลส่วนกลางของรายละเอียดผลิตภัณฑ์สำหรับออโต้พาร์ทโดยเฉพาะนะคะทั้งนี้เนี่ย
eBay ของเราเนี่ยได้รับอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลแคตตาล็อกส่วนนี้จากบริษัท TechDoc นะคะหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยชื่อนี้ดีเพราะว่า TechDoc เนี่ยเป็นผู้ให้บริการข้อมูลชั้นนำของอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะนอกจากนี้ eBay เราเองเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับพาร์ทเนอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลเพื่อทำฐานข้อมูลให้สอดคล้องกับทั้งตลาดทั้งที่ขายในสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียแล้วก็อังกฤษซึ่งเป็น3ตลาดหลักที่ผู้ขายออโตพาร์ทนิยมขายค่ะทีนี้อย่างที่ดิฉันกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า PCL เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักของการขายสินค้าประเภทอะไหล่ยนต์เลยหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมลองนึกสภาพว่าตอนนี้จริงๆในตลาดของ eBay Motor เองเนี่ยนะคะเรามี listing หรือรายการสินค้าที่เป็นประเภทชิ้นส่วนยานพาหนะแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยมากกว่า1 ล้านชิ้นทีนี้จะทำยังไงให้เราซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผู้ขายเนี่ยสามารถนำเสนอรายการสินค้าของเราให้ขึ้นมาในหน้าแรกของการเสิร์ชของผู้ซื้อได้นะคะดังนั้นเนี่ยการที่ผู้ขายเองใช้ฟังก์ชัน PCL เนี่ยจะสามารถได้ประโยชน์จากการใช้งานตัวนี้ก็คืออย่างแรกเนี่ยสามารถขึ้นสินค้าได้เร็วและง่ายขึ้นโดยวิธีการอ้างอิงจาก Product Catalog นะคะข้อต่อมาคือในเรื่องของการมองเห็นของสินค้าในระบบการเสิร์ชเนี่ยจะดีขึ้นนะคะเมื่อระบบการเสิร์ชดีขึ้นสินค้าเรามี impression ที่สูงขึ้นโอกาสที่ลูกค้าจะเข้ามาชมหรือโอกาสที่จะทำให้เกิดการซื้อขายเนี่ยก็จะมากขึ้นไปด้วยนะคะจากการที่เราเก็บข้อมูลเนี่ยการทำ PCL เนี่ยจะมีผลทำให้ที่เราเรียกว่า visibility นะคะสูงขึ้นถึงประมาณ 40%ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ผู้ขายเนี่ยจะทำให้รายการสินค้าของตัวเองเนี่ยปรากฏขึ้นได้มากขึ้นนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยผู้ซื้อเองก็จะได้รับความพึงพอใจจากการซื้อสินค้าที่ตรงกับความต้องการแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยการใช้ PCL เนี่ยยังถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับรายการสินค้ามันเหมือนกับว่าเราได้รีวิวสินค้านั้นๆอยู่ในรายการสินค้าของเรานะคะทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วการทำ PCL เนี่ยทำได้อย่างไรใช้เวลานานไหมหรือมีข้อจำกัดอะไรบ้างในที่นี้เนี่ยเราจะมานำเสนอวิธีการปรับ PCL ในรายการสินค้าของทุกท่านนะคะอย่างแรกเลยคือเราจะเพิ่ม PCL ในรายการสินค้าใหม่ด้วยการขึ้นแบบ Sell Your Item หรือการขึ้นแมนนวลปกติที่หลายๆท่านอาจจะใช้วิธีนี้กันอยู่นะคะเริ่มแรกเลยเราสามารถใส่คีย์เวิร์ดหรือเลข Part Number ที่ถูกต้องลงไปในช่องที่จะ list รายการสินค้าได้ในกรณีที่เรามีเลข reference number นะคะใน product catalog ของ eBay ก็จะดึง listing ที่มีเลขตรงกันนั้นขึ้นมาแต่ในกรณีที่ product catalog เราไม่ได้มีรายการสินค้านั้นๆผู้ขายก็จำเป็นต้องกรอกรายละเอียดสินค้าตามปกตินะคะหลังจากที่เรากรอกรายละเอียดสินค้าไปครบทุกส่วนแล้วเนี่ยจะมีส่วนที่เราเรียกว่าcompatibility อันนี้ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นตัวใส่ PCL ของเรานะคะซึ่งเราสามารถเลือกได้3วิธีคือจะใช้เป็น VIN number ก็ได้หรือ use my garage ก็ได้หรือสุดท้ายคือ list ด้วยตัวเองนะคะในกรณีถ้าสินค้าตัวนั้นๆผู้ขายมีVIN หรือ Vehicle Identification Number หรือเลขตัวทางรถเนี่ยเป็น reference เราเอาเลขตัวทางรถนั้นนะคะมาใส่แล้วทีนี้เนี่ยระบบจะดึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเลขตัวทางรถเนี่ยมาให้ท่านใช้ได้เลยนะคะหรือกรณีที่2 seller มีการเก็บฐานข้อมูลไว้อยู่แล้วว่าสินค้าตัวนี้ใช้กับรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนปีไหนได้บ้างก็สามารถใช้เป็นหัวข้อ use my vehicle ได้นะคะหรือกรณีที่เป็นสินค้าใหม่จริงๆเราไม่เคยมีฐานข้อมูลมาก่อนก็แนะนำให้ผู้ขายใช้แบบที่3คือ list รายการจากแคตตาล็อกนะคะทีนี้พอเราเลือกสินค้าแล้วสิ่งที่จะปรากฏก็คือผู้ขายจำเป็นจะต้องเลือกยี่ห้อรถรุ่นรถปีรถที่สินค้าชิ้นนั้นๆสามารถใช้กันได้นะคะในกรณีที่สินค้าสามารถใช้กับรถได้หลายยี่ห้อเช่นสมมุติสินค้าไฟหน้าตัวนี้ใช้ได้ทั้งกับFord แล้วก็ Mazda เราสามารถเลือก make ทั้ง2 อย่างได้
นะคะ โดย drop down แล้วก็เลือกให้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนกับที่ fitment สำหรับสินค้าของเรานะคะต่อไปในกรณีที่ผู้ขายมีรายการสินค้าประเภทอะไหล่ยนต์อยู่ในร้านค้าอยู่แล้วก็ต้องการเพิ่ม PCL ในรายการสินค้าของเรานะคะด้วยวิธีการแก้ไขมือตามปกติก็สามารถทำได้นะคะโดยการเข้าไปที่ Seller Hub ของเรานะคะแล้วก็เลือกแท็บ listing นะคะแล้วก็เลือกตัว active listing ทีนี้ในช่อง search นะคะเราสามารถเลือกฟังก์ชันที่เขียนว่า vehicle compatibility แล้วก็ is not enabler ก็คือรายการสินค้าที่กดเลือกเข้ามาข้างล่างเนี้ยจะเป็นรายการสินค้าของ Auto Parts ที่ยังไม่ได้ใส่ PCL นะคะเราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้เลยโดยวิธีการ edit ก็คือจะ edit ทีละรายการหรือว่าจะสามารถกรุ๊ปแล้วก็ edit ได้แต่ทั้งนี้เนี่ยผู้ขายจะต้องมั่นใจว่าสินค้าที่จะกรุ๊ปแล้วก็ edit ทีเดียวเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มสินค้าที่ใส่กับ fitment ได้อย่างเดียวกันนะคะในส่วนของการทำแมนนวลเนี่ยจริงๆแล้วข้อดีก็คือผู้ขายสามารถแก้ไขรายการสินค้าของตัวเองได้เลยทันทีนะคะแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลเองได้ก่อนที่จะโพสต์ลงไปนะคะแต่ข้อเสียก็คือการแก้ไขด้วยวิธีการแมนนวลเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะถนัดทำทีละรายการนะคะแล้วก็ถ้าเกิดผู้ขายเป็นลักษณะของเทรดเดอร์ซื้อมาขายไปไม่ได้เป็นผู้ผลิตอยู่แล้วหรืออาจจะไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการขายสินค้าประเภทออโต้พาร์ทอยู่แล้วเนี่ยค่ะในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะท้าทายความสามารถของผู้ขายอยู่ประมาณหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกสินค้าตรงนี้เนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าสินค้ามันสามารถใส่กันได้จริงๆวิธีต่อไปคือการใช้เครื่องมือที่เราเรียกว่า File Exchange นะคะจริงๆหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วว่า File Exchange เนี่ยสามารถช่วยทำให้เราขึ้นสินค้าได้เร็วขึ้นหรือแก้ไขสินค้าเป็นจำนวนมากในครั้งเดียวกันการแก้ไข PCL ก็เช่นกันเราสามารถใช้ File Exchange ในการทำได้นะคะแต่ว่าสินค้าประเภท Auto Part ของเราเนี่ยการใช้ File Exchange จะมีข้อท้าทายอีกนิดนึงก็คือจำเป็นจะต้องมีรหัสผลิตภัณฑ์หรือเราเรียกว่า EPID number นะคะ eBay Product Identifier Number หรือเลขอ้างอิงของ eBay นะคะสินค้าแต่ละตัวเนี่ยจะมี EPID number ต่างๆกันแล้ว EPID number 1 ตัวเนี่ยค่ะก็คือจะแสดง make model year และ trim ในระบบ compatibility list ของ eBay นะคะจากตารางด้านล่างจริงๆหลายๆท่านอาจจะคุ้นชินFile Exchange ก็คือการทำงานในรูปแบบของ Excel ในคอลัมน์แต่ละแถวอะค่ะก็คือสินค้าใหม่1ตัวนะคะส่วนในคอลัมน์ I ที่เป็น EPID number นั้นนะคะหมายถึงว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยจะใช้กับ Make Model Year ได้กี่รุ่นอย่างตัวอย่างแรกเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีประมาณ4เบอร์หมายความว่าสินค้าตัวนี้ค่ะจะใช้กับ EPID number ได้4รุ่นแต่ EPID number แต่ละตัวเนี่ยค่ะจะสามารถแตกออกมาเป็น Make Model Year ได้อย่างละเอียดประมาณนี้ซึ่งตัวไฮไลท์สีแดงอะค่ะอาจจะเป็นตัวแทนของ EPID number ตัวเดียวก็ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวเลขแต่ละชุดในคอลัมน์ EPID เนี่ยมันค่อนข้างละเอียดอยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าจำเป็นจะต้องแตกในเรื่องของ Make Model Year ให้ครบถ้วนนะคะจุดเด่นของการแก้ไขด้วย File Exchange ก็คือย่นระยะเวลาในการทำงานก็คือใช้ File Exchange ขึ้นไปทีเดียวแล้วสามารถแก้ไข listing ได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าข้อ challenge ก็คือตัวของการอ้างอิงเรื่อง EPID number แล้วก็การแตกเป็น Make Model Year ในแต่ละแถวนั่นหมายความว่าผู้ขายเองจำเป็นจะต้องแน่ใจว่า EPID number เลขหนึ่งอะค่ะสามารถใช้ทดแทนกับ Make Model Year และ Trim อะไรได้บ้างและจำเป็นต้องใส่ให้ครบทีนี้กรณีที่ในรายการสินค้านั้นๆหรือ SKU นั้นๆมี EPID number จำนวนเยอะอะค่ะก็อาจจะพลาดได้ในการแทรกแถวลงไปในFile Exchange นะคะทีนี้มาถึงวิธีสุดท้ายซึ่งน่าจะง่ายที่สุดก็คือโดยการใช้บริการของ Third Party Provider นะคะทีมงาน Automotive Go Global ของ Southeast Asia ค่ะได้มีการร่วมมือกับ Third Party Provider ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำ Fitment หรือ Compatibility ให้กับ
ผู้ขายสินค้าประเภทอะไหล่ยนต์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะวิธีนี้เนี่ยคือผู้ขายจะประหยัดเวลาในการทำข้อมูลแล้วก็มั่นใจในความถูกต้องของข้อมูลได้เพราะว่าอันนี้เนี่ยทาง provider ของเราเนี่ยอ้างอิงจากฐานข้อมูลกลางหรือ TechDoc นั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังต้องขึ้นอยู่กับการเตรียมข้อมูลขั้นพื้นฐานจากผู้ขายเหมือนกันนะคะยิ่งเราเตรียมข้อมูลขั้นพื้นฐานให้ครบถ้วนเท่าไหร่ทาง Third Party Provider เนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นนะคะผู้ขายที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่บริษัท eMotive ที่แสดงอยู่ในอีเมล address ด้านล่างนี้นะคะทีนี้หลังจากที่พูดมาทั้งหมดขออนุญาตสรุปในเรื่องของประโยชน์แล้วก็ข้อควรระวังในการทำ PCL ไว้คร่าวๆดังนี้นะคะประโยชน์ของการทำ PCL ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดในเรื่องของ duplicate listing นะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเซลเลอร์เราขึ้นรายการสินค้าอย่างเช่นรายการสินค้า SKU เดียวกันแล้วสามารถใส่ได้กับ5 make model year อะไรประมาณนี้เขาใช้วิธีการขึ้นเป็น5 listing นะคะทั้งที่เป็น SKU เดียวกันทีนี้เนี่ยโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการขึ้นสินค้าซ้ำซ้อนผิด policy หรือที่เราเรียกว่า duplicate listing อะค่ะมีโอกาสสูงการที่เรารวมทุกอย่างมาอยู่ใน listing เดียวกันแล้วใช้ PCL เป็นตัวกระจายให้ครบทั้ง5 make model year เนี่ยนะคะจะช่วยทำให้ป้องกันในเรื่องของ duplicate listing policy ได้นะคะอันที่2คือสามารถใช้เป็นตัวอ้างอิงในกรณีที่อาจจะเกิดเคสที่เรียกว่า item not as described ได้นะคะถ้าเราใส่รายละเอียดลงใน PCL ด้านล่างอย่างชัดเจนแล้วบางทีโอกาสที่ผู้ซื้อจะซื้อผิดด้วยความเข้าใจผิดอะไรก็ตามอะค่ะมีเหมือนกันแต่ถ้าเราแน่ใจว่าเราส่งถูกและสามารถใส่ได้แน่นอนตัว PCL ตัวนี้นะคะ CS ก็จะใช้เป็นหัวข้อหนึ่งในการพิจารณาในเรื่องของการตัดสินเคสที่เกิดขึ้นได้นะคะประโยชน์ต่อไปก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของ insertion fee จะน้อยลงนะคะอย่างที่ยกตัวอย่างในเรื่องของการขึ้นกระจายสินค้าหลายๆรายการแทนที่เราจะขึ้นเป็นรายการสินค้าแบบ5รายการเพราะว่า SKU นี้สามารถใส่ได้กับ5 make model year กลายเป็นว่าเราใช้แค่ขึ้นเป็นรายการเดียวแล้วก็ใส่ PCL เพื่อที่จะให้มันครอบคลุมรายการสินค้าทั้งหมดนะคะในฐานะของผู้ขายตัวนี้ก็จะเป็นการประหยัดในเรื่องของต้นทุนการขายได้นะคะประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งก็คือในระบบของ eBay เองหรือว่า eBay My Garage เองอะค่ะจะมีการเก็บรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลได้แม่นยำขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะนำเสนอรายการสินค้าที่เราขายเนี่ยให้กับผู้ซื้อได้อย่างต่อเนื่องอย่างเช่นตัวอย่างที่ยกไปก็คือลูกค้าหาสินค้าFord Ranger ปี 2012 ถูกไหมคะ ในกรณีนี้ก็คือเหมือนเก็บฐานข้อมูลไว้ละว่าลูกค้าคนนี้สนใจสินค้าประเภทนี้ต่อไปในอนาคตถ้าผู้ขายได้มีการขายสินค้าที่ใส่ได้สำหรับ Ford Ranger ปี 2012 เครื่อง 2.3 เนี่ยค่ะก็จะทำให้ตัว listing เนี่ยค่ะอาจจะ search หรือปรากฏในหน้าของbuyerได้มากขึ้นโอกาสที่เขาจะกลับมาซื้อของที่ร้านเราก็ได้มากขึ้นด้วยนะคะหัวข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของข้อควรระวังเมื่อเราจะทำการแก้ไขรายการสินค้าโดยการเพิ่ม PCL นะคะอย่างแรกเลยเนี่ยเนื่องจากการทำ PCL เองเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้แรงงานคนแล้วก็ระยะเวลาในการทำค่อนข้างมากอยู่ประมาณหนึ่งนะคะเพราะว่าเวลาทำเนี่ยคนจะต้องไปค้นคว้าข้อมูลแล้วก็ต้อง make sure ว่าข้อมูลสินค้านั้นนะถูกต้องเพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลาในการทำงานนานขึ้นและอาจจะกระทบกับการทำงานปกติหรือการขายปกติของเรานะคะดังนั้นเมื่อผู้ขายจำเป็นจะต้องใช้ PCL เนี่ยอาจจะต้องวางแผนการทำงานตรงนี้ให้ดีนะคะหรือแม้แต่กรณีที่ผู้ขายเลือกใช้ third party provider ในการแก้ไขข้อมูลก็อาจจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของงบประมาณที่จำเป็นจะต้องใช้ในการแก้ไขที่จะต้องจ่ายให้ third party ด้วยนะคะอันที่2ก็คือในกรณีที่ผู้ขายขึ้นสินค้าแบบsell your item ปกตินะคะแล้วรายการสินค้านั้นๆจบลงรายละเอียดของ PCL fitment เนี่ยไม่ได้มีการบันทึกไว้นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อจบลงแล้วก็ข้อมูลตรงนั้นก็จะหายไปด้วยเพราะฉะนั้นผู้ขายก็ไม่ได้มีข้อมูลที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีก
นะคะข้อต่อไปคือในกรณีที่ท่านยังขึ้นแบบเซลล์ Your Item ปกติอะค่ะก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้เกิดรายการสินค้าซ้ำซ้อนหรือ Duplicate Listing ได้อยู่ถ้ากรณีเนี้ยในร้านของท่านยังไม่มีการจัดระเบียบของตัว Custom Label ที่ดีนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยอยากจะแนะนำก่อนว่าให้ท่านจับกลุ่มหรือจัดระเบียบตัว Custom Label หรือ SKU Number ในร้านของท่านให้ดีก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆทำ PCL นะคะข้อต่อไปคือตัว PCL Fitment เนี่ยเป็นการใส่รายละเอียดของรุ่นรถที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ที่ eBay สังกัดเท่านั้นเช่นในสหรัฐอเมริกาหรือในออสเตรเลียหรือในอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นจำรุ่นที่ปรากฏเนี่ยมันไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดทั้งโลกนะคะเวลาท่านเลือกใช้ PCL Fitment เนี่ยจำเป็นจะต้องเลือกเฉพาะที่ใส่กันได้จริงๆหรือถ้ากรณีที่ใน PCL list ของ eBay ไม่มี fitment ที่สามารถใส่ได้แนะนำให้ใส่เพิ่มนะคะใน item specific หรือใน description ด้านล่างได้สืบเนื่องมาข้อ5เหมือนกันนะคะเวลาเราลงรายละเอียดสินค้าเนี่ยเราจำเป็นจะต้องลงเฉพาะรุ่นที่มีอยู่บน eBay แล้วก็ใส่ได้ด้วยกันเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าเวลาเราเสิร์ชมาเช่น Ford Ranger เครื่อง 2003 แล้วมี fitment สมมุติว่ามีออกมา5 fitment แต่จริงๆแล้วสินค้าเราใส่ได้แค่3 fitment เราไม่ได้สามารถเลือกได้ทั้ง5รุ่นนะคะเราเลือกได้แค่3รุ่นที่มันใส่ได้จริงๆเพราะว่าอีก2รุ่นถ้าเกิดใส่ไม่ได้ก็โอกาสสุ่มเสี่ยงที่ลูกค้าจะเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้นะคะข้อสุดท้ายคือชื่อเรียกสินค้าในแต่ละภูมิภาคมีความแตกต่างกันอย่างเช่นบ้านเราเรียกนิสสันมาร์ชทางโซนญี่ปุ่นอาจจะเรียกว่าไมครานะคะหรือบ้านเราเรียก Toyota Fortuner ที่อเมริกาจะเรียก 4Runner นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผู้ขายขึ้นรายการสินค้าเนี่ยจำเป็นจะต้องค้นหาข้อมูลหรือใช้ข้อมูลอ้างอิงที่เชื่อถือได้นะคะในการใส่ฟิตเมนต์หรือเลือกฟิตเมนต์ที่ถูกต้องสำหรับหัวใจของการขายสินค้าประเภทออโต้พาร์ทวันนี้ที่นำเสนอก็คืออยากจะฝากไว้ให้ผู้ขายทุกท่านลองดูนะคะในการปรับตัวtitle แล้วก็การเพิ่มข้อมูลใน item specific แล้วก็หัวใจสุดท้ายที่สำคัญมากจริงๆก็คือในเรื่องของ PCL นะคะฝากผู้ขายพิจารณาไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ